ตอนนี้ก็โสดค่ะก็ยังไม่ได้ให้สถานะแบบกับใครที่ผ่านมาเรามีดราม่าในการเปิดใจคุยกับคนนู้นรู้จักกับคนนี้มันจะมีหลายด่านที่เขาต้องเจอหลักๆก็อาจจะเป็นในเรื่องของแฟนคลับเราก็เข้าใจในมุมแฟนคลับคือเขาก็อยากให้เราเจอคนที่ดีไม่อยากให้เราเสียใจถามจริงๆว่าที่บอกว่าตอนนี้โสดถูกสั่งให้โสดปะหนูเห็นบอสไปพูดตามรายการว่าเหมือนแบบอิงฟ้าถ้ามีแฟน7 ปีแต่ว่าในชีวิตจริงเนี้ยก็จะมีการบอกกันว่าแบบคือจริงๆพี่เป็นห่วงเราแหละกลัวเราเสียใจกลัวเราแบบโดนหลอกนู่นนี่นั่นเพราะเป็นช่วงที่หนูกำลังมีชื่อเสียงถ้าจะคบกับใครดูนานๆอย่าเพิ่งรีบแล้วก็อย่าให้เราโฟกัสในเรื่องการทำงานดราม่าเกี่ยวกับอิงฟ้ายังมีมาโดยตลอดมันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวที่หลายคนตามอยู่เช่นตอนนั้นเนี่ยเหมือนดูว่าหนูเกเรหรือเปล่าหนูไม่ยอมซ้อมหรือเปล่าหนูไปต่างประเทศโดยไม่แจ้งหรือเปล่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่หนูอยากจะพูดถึงเหตุการณ์นี้กับหลายๆคนซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันผ่านไปละแต่จริงๆเราก็อยากอธิบายในมุมของเราบ้างสิ่งที่เกิดขึ้นหนูมองว่ามันคือความผิดพลาดของตัวเราเองในการสื่อสารออกไปกับทางทีมงานหรือทางผู้ใหญ่เราก็คิดว่าไอ้ช่วงเนี้ย3 วันเนี้ยคือวันหยุดของเรากลับกลายเป็นว่าไปตรงกับช่วงที่ต้องซ้อมเตรียมตัวไปอินโดนีเซียซึ่งเราก็รู้สึกว่าทำไมมันต้องมาตรงกับวันที่เราล็อกไว้แล้วว่าเราจะหยุดความต้องการแล้วก็สิ่งที่สื่อสารออกไปมันไม่ตรงกันก็เกิดความน้อยใจเกิดขึ้นแล้วตกลงคนในข่าวค่ะคบหรือไม่คบมันคือเพื่อนกันอะแต่อาจจะมีความรู้สึกสนิทมากกว่าคนทั่วไปไอ้ทริปที่ไปอะเราชวนเขาไงที่เราจะไปเนี่ยประมาณ2 วันแล้วเราก็ชวนเขาแบบกระทันหันในตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรไปก็ไปเพราะว่าทริปนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่หนูกับเขาคือเราไปกันทั้งหมด5 คนมีเพื่อนเราอีกเรากะว่าไปม่วนจอยไปดูเที่ยวในที่เราอยากไปเป็นฟิลนั้นเลยก็มันยังไม่ได้มีอะไรแต่สิ่งที่เหมือนแบบทุกคนเห็นหรือว่าแบบรับสารอะหลายคนสรุปไปเองว่าไป2 คนไงถูกต้องมันกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วพอเราพูดก็ไม่มีใครฟังเราเพราะความที่เขาก็คิดว่าเราเป็นเด็กแล้วก็ดูเหมือนแบบเราเถียงหรือเปล่าแล้วเราแก้ตัวหรือเปล่าแล้วก็เลยโอเคในเมื่อเราพูดออกมาพูด1 ครั้งแล้วมันดูแล้วมันไม่มีประโยชน์ก็ไม่พูดละกันตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นข่าวใหญ่เนาะมันก็ส่งผลกับเราดิ่งอีกครั้งหนึ่งอย่างรุนแรงมากคือถ้ามันเป็นปัญหาของเราคนเดียวอะคงไม่ได้ดิ่งมากขนาดถึงที่จะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อคนรอบข้างเราหรือว่าคนที่เราแบบไปกับเราเพื่อนเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นทุกคนต้องมาโดนด่าจากสิ่งที่เพราะทริปนี้เองอะเราเป็นคนคิดจะไปเองอะมันเหมือนทุกอย่างมันมาโทษที่ตัวเราเองผู้ใหญ่ก็มองเราไม่ดีไปด้วยหรือผู้ใหญ่ก็เสียใจกับสิ่งที่เราทำพูดก็พูดไม่ได้อธิบายกับใครก็ไม่ได้ก็เลยเก็บไว้กับคนเดียวจนเราแบบไม่ไหวเหตุการณ์นี้ทำให้เราค้นพบว่าเราเนี่ยแหละเป็นโรคซึมเศร้ามันมีวันนึงขึ้นไปบนด่านฟ้าดื่มแอลกอฮอล์ค่ะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบมีสติให้ได้น้อยที่สุดเพื่อจะได้ไม่ต้องกลัวเจ็บถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็กระโดดลงไปเลยละกันไม่เอาอะไรแล้วหนูนั่งมองเงินในบัญชีแล้วหนูก็ไม่สุดท้ายแล้วพอหนูมานั่งโน้ตในโทรศัพท์ว่าหนูจะให้ใครบ้างก่อนที่หนูจะไม่อยู่มันไม่มีตัวหนูอยู่ในนั้นเลยสุดท้ายหนูก็ทำเพื่อคนอื่นพอหนูทำตามความรู้สึกตัวเองกับกลายเป็นแบบนี่ไงมันเกิดปัญหาอย่างนี้อีกแล้วมันมีช่วงโมเมนต์หนึ่งป้ายจอ LED มันมีรูปเราขึ้นมามันก็เลยมาตบสติหนูกลับมาว่าเฮ้ยไม่ว่าแบบกว่าเราจะไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันคือความฝันของเราอีก1 อย่างที่อยากจะเห็นตัวเองอยู่ในป้ายตามตึกสักป้ายหนึ่งมันไม่ง่ายเลยแล้วทำไมเราถึงให้ค่ากับคนที่ดูถูกเราทำไมไม่ชื่นชมตัวเองพอลงมาข้างล่างปุ๊บก็ตัดสินใจโทรหาแม่อะไรเงี้ยแล้วแม่ก็ร้องไห้หนักมากคือเขาไม่ถามหนูเลยว่าอะไรมันเป็นมายังไงเราเลยเข้าใจว่าคนที่รักเราจริงๆก็จะไม่ถามหาเหตุผลอะไรจากเราเลยว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้แบบเขาขอให้หนูแบบตอนนั้นคอนเซนเทรตกับตัวเองก่อนดึงตัวเองกลับมาให้ได้เพราะเหมือนพูดไม่รู้เรื่องแล้วต้องแบบไปพบแพทย์ไหมคะไปถึงว่าในอาการที่บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าช่วงก่อนหน้านี้พบค่ะก็นั่งพูดแล้วก็ร้องไห้แล้วก็รับยากลับมาแต่ว่าบางทีการกินยาเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะตามมาเยอะอย่างเช่นเบลอพูดไม่ค่อยรู้เรื่องลิ้นแข็งมีกินบ้างไม่กินบ้างแต่ท้ายที่สุดคุณหมอก็บอกว่าอยู่ที่ใจเราถ้าหนูโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นทุกข์มากๆกินยาก็ช่วยไม่ได้บางทีเห็นตัวเองเห็นชื่อตัวเองเห็นการพาดหัวข่าวบางทีก็เข้าไปก็รู้แล้วว่าต้องมีคอมเมนต์ลบๆเอาซะหน่อยดูซะหน่อยแล้วก็เครียดเอาซะหน่อยทุกอย่างมันมาเร็วไปเร็วมากใน1 วันเหมือนวันนี้มีข่าวนี้แล้วก็อีก3 วันมีข่าวใหม่แต่เราอะยังไปยึดติดกับคอมเมนต์เมื่อ1 วันที่แล้วอยู่เลยบางทีเขาลืมเรื่องเขาลืมไปแล้วใช่เราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้หรอกเพราะหนูมองว่าบางทีคนที่มาด่าหนูอะบางทีเขาอาจจะเจอเรื่องเครียดอะไรมาแล้ววันนี้ด่าดาราซะหน่อยเว้ยหรือว่าแบบวันนี้ด่าอิงฟ้ามันหน่อยวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสบายใจแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรถ้าเราเห็นหัวข่าววันเนี้ยดูแลโดนแน่ๆเลื่อนไปเลยก็ไม่เลือกที่จะไม่เสพไม่ดูแล้วก็พยายาม
จับโทรศัพท์ให้น้อยที่สุด วันนี้มีใครสักคนหนึ่งที่สามารถรับรู้ถึงมุมอ่อนแอที่สุดของหนูได้หรือยัง แต่พูดจริงๆก็ยังไม่มีค่ะก็น่าจะมีแค่ตัวหนูเองแล้วก็คนที่เห็นมุมอ่อนแอหนูมากที่สุดก็น่าจะเป็นน้องหมานางเกียวที่เลี้ยงอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะเป็นหนูรู้สึกว่าเขาเป็นเซฟโซนมากที่สุดคือหนูไม่ต้องพูดอะไรเลยเหมือนเวลาวันนี้หนูเหนื่อยงานมาหรือหนูมีเรื่องให้เครียดบางทีเราจะเกรงไม่ให้ตัวเองอ่อนแอนะฉันจะเป็นคนเข้มแข็งตลอดเวลาพอกลับมาบางทีก็รับไม่ได้กับคำพูดคนนี้บางทีก็อยู่ๆก็นั่งร้องไห้ก็จะรู้เวลาวันไหนที่หนูเศร้าก็จะมาแล้วอุดอิดมานั่งแบบตรงตักบ้างมานอนตรงนี้มั่งก็เลยรู้สึกว่าเขาฮีลเราได้เยอะ ถ้าถามว่าเราไม่มีเพื่อนสนิทเลยเหรอณวันนี้มีค่ะแต่หนูก็ไม่อยากให้ใครเครียดไปด้วยในสิ่งที่เราเจอในโลกยุคนี้ที่นางงามเต็มประเทศไปหมดเลยอะไรที่ทำให้อิงฟ้ากลายเป็นอิงฟ้ามหาชนที่แบบสว่างไสวได้ขนาดนี้เราเคยคิดไหมหรือถอดโจทย์ ไม่เคยค่ะว่าหนูก็มองตัวเองไม่เห็นถามคนรอบข้างว่าแบบอย่างพี่เลี้ยงเงี้ยว่าแบบเธอเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมาอยู่ตรงนี้จากวันที่เราไม่มีใครรู้จักแบกชุดป้ายไฟแบบทำกันเองจนวันเนี้ยมีในสิ่งที่แบบเราไม่เคยลองขอ สิ่งที่เกิดขึ้นกับอิงฟ้าเป็นปรากฏการณ์ ใช่ค่ะ แต่หนูมองว่ามันเป็นช่วงเวลาตั้งแต่เด็กเราก็ไม่เคยคิดว่าเราอยากจะประกวดนางงามเลยไม่มีความมั่นใจเลยนางงามในอุดมคติของหนูนะเพอร์เฟกทุกอย่างด้านการศึกษาบุคลิกภาพหรืออะไรแต่เราภาพลักษณ์ก่อนประกวดยังเคยถ่ายแบบเซ็กซี่นิตยสารแบบเพลย์บอยถ้าเขาจะไม่เลือกเราก็ไม่แปลกเหมือนเราไม่ได้มีภาพลักษณ์ในการเป็นนางงามทุกคนคิดว่ามันเพอร์เฟกอะแต่หนูเอาความเป็นตัวเองเข้าสู้ทุกอย่างรับได้รับไม่ได้ไม่เป็นไรหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรามีทุกวันนี้หนูคิดอาจจะด้วยความจริงใจนำเสนอออกไปว่าเราเป็นยังไงเราก็เป็นแบบนั้นฉันเป็นนางงามคนแรกที่กล้าที่จะพูดในเรื่องของความเป็น LGBTQ แม้ว่าหนูจะโดนหนักแค่ไหนแต่หนูก็ยังยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็นและหนูก็ฝ่าฟันมันมาจนถึงณตอนนี้ที่ทำให้ใครหลายๆคนมองภาพความเป็นนางงามที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนางงามจ๋าทุกอย่างแต่ว่านางงามสามารถเป็นอะไรที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนได้จริงๆอ่ะเราสามารถทำให้เด็กที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองวันนี้แบบเยอะมากๆที่เจอตาน้ำงานแบบว่าพี่ฟ้าหนูแบบมีพี่เป็นไอดอลในการแบบว่าตามความฝันตัวเองหรือเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ตอนนี้เขาไม่มีอะไรเลยชีวิตยากจนวันหนึ่งฉันจะมีแบบพี่ฟ้าฉันจะเป็นแบบพี่ฟ้าให้ได้ชื่ออิงฟ้ามาจากไหนคะคือมาดูนะพี่มีความรู้สึกเสมอว่าชื่ออิงฟ้าเป็นชื่อเพราะจังเลยคุณพ่อตั้งให้ค่ะคุณพ่อตั้งจริงๆหนูมีพี่สาวอีก2 คนคนแรกคือคีตะวันซึ่งก็แปลว่าเพราะจังเลยอ่ะใช่คือมีดวงอาทิตย์คีตะวันก็แปลว่าดวงอาทิตย์ปลายฟ้าคนกลางแปลว่าก้อนเมฆที่สวยงามแล้วอิงฟ้าแหละมันแปลว่าอะไรพ่อแปลว่านางฟ้าน้อยๆของพ่อไม่ได้อยู่เห็นวันนี้ของเราถ้าคุณพ่อได้ยินวันนี้อยากบอกอะไรกับคุณพ่อถึงแม้ว่าเขาจะจากไปแต่ว่าทุกๆคำสอนทำให้เรายังตัดสินใจมีลมหายใจอยู่มีแรงที่จะสู้ในทุกๆวันไม่ใช่แค่ตัวหนูเองคนเดียวแต่เพื่อครอบครัวเราเช่าบ้านเขามาตลอดไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองวันหนึ่งที่หนูสามารถสร้างบ้านให้แม่ได้แอบเสียดายตรงที่ถ้าพ่ออยู่เขาคงจะมีเปียโนตั้งอยู่ในบ้านคงจะมีแบบรถที่เขาอยากได้ตั้งอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าวันนี้โลกความเป็นจริงจะไม่ได้มีเขาอยู่แต่หนูเชื่อว่าเขาก็ยังอยู่ในสายเลือดเราแล้วก็ยังเฝ้ามองดูความสำเร็จก็อยากจะบอกเขาว่าไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วมีอะไรอยากบอกถึงคุณแม่บ้างไหมคะแม่บางทีเขาเคยน้อยใจนะบอกว่าทำไมไม่เห็นพูดถึงแม่บ้างเลยในรายการ เห็นพูดแต่คุณพ่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงเวลาที่หนูเด็กหนูก็จำได้ว่าแม่เขาลำบากมากๆอ่ะเขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเขาเพิ่งจะไม่ได้ใช้ตอนเด็ก50เพิ่งจะได้แต่งตัวเพิ่งจะได้ย้อมผมคือตอนนี้แม่อยากทำอะไรทำมีความสุขในสิ่งที่เขาอยากจะทำเราก็ซัพพอร์ตแล้วก็ทำหน้าที่ของเราอยู่ตรงนี้เสมอในวันหนึ่งที่เราเคยไปแตะจุดที่แบบจะอยู่หรือไม่อยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยจนทั้งผ่านจนมาถึงวันนี้มีอะไรอยากพูดกับผู้หญิงชื่ออิงฟ้าณวันนี้ถ้าสมมติพรุ่งนี้หนูจะไม่อยู่แล้วเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะเราไม่มีอะไรเสียดายเลยหนูรู้สึกว่าทุกวันนี้หนูใช้ชีวิตเต็มที่ให้คุณค่าตัวเองแบบสุดๆแล้วไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าติดค้างคาใจในความเป็นอิงฟ้าเลยในฐานะมนุษย์คนหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณตัวเองหลายครั้งที่อยากจะจบชีวิตตัวเองลงแต่ก็ยังมีสติที่จะขึ้นสู้ต่อถ้าวันไหนก็ตามไปแตะความอ่อนแอตรงนั้นอีกอย่าลืมว่าหนูเป็นอิงฟ้าเป็นนางฟ้าน้อยๆเนาะคนเป็นนางฟ้าน้อยๆก็ต้องอยู่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนด้วยมีอะไรอยากจะบอกถึงใครก็ตามทีที่ขยันคอมเมนต์จังเลย แต่หนูเชื่อไหมคะว่าต่อให้หนูบอกว่าหนูโดนดราม่าเยอะทุกคนเหล่านั้นตามติดชีวิตหนูอยู่แล้วคือหนูก็อยากจะบอกว่าจริงๆหนูก็คือคนหนึ่งจริงๆหนูไม่ได้เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง
เราเสียใจเป็นเราร้องไห้เป็นแต่จริงๆเราก็มีมุมอ่อนแอเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดหรือคุณทำอะไรก็ตามหรือตัดสินเราอะเราอาจจะผิดพลาดจริงๆหรือเราอาจจะไม่ดีเหมือนที่คุณคิดจริงๆแต่อย่าลืมว่าเราก็คือคนคนหนึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตเหมือนกันไม่ได้คาดหวังอยากจะให้แบบคนที่เกลียดมาชื่นชอบหรือมาเข้าใจอยากให้เขาโฟกัสชีวิตตัวเขาเองเยอะๆก่อนที่เราจะตำหนิใครอยากให้เขาแบบหันมามองตัวเองสักนิดนึงว่าวันนี้เราเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นไหม จากวันที่อยากมานั่งใน Club Friday Show จังเลย วันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว จนถึงเวลานี้ช่วงเวลานี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ดีใจค่ะนี่แหละถึงได้บอกว่าหนูคอมพลีทแล้วฝันที่ไม่กล้าฝันแต่เขาก็ให้มาซึ่งความฝันมันเป็นภาพความฝันที่หนูแบบคิดไว้ตอนที่หนูมีแฟนเป็นผู้ชายคนที่หนูคบมา4 ปี ที่หนูเจ็บปวด หนูฟังพี่อ้อยพี่ชอตในห้องน้ำทุกวันอย่างน้อยไม่ต้องมีประโยคนึงแล้วว่าในวันนี้ที่เตะใจแล้วให้กำลังใจเราได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆการมาแชร์ประสบการณ์เรื่องความรักจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องเหมือนเราอยากรู้เรื่องคนอื่นนะแต่เราอ่ะเหมือนได้แนวทางในการที่จะไปต่อ ค่ะ บางทีมันก็จะตั้งสติให้เราได้แบบอย่างน้อยสักช่วงที่เราดูก็ยังดี ซึ่งวันนี้หนูหวังว่าพอเรามานั่งตรงนี้อ่ะหนูเชื่อว่ามีคนแบบหนูที่ชอบฟังชอบดูขับไฟเดย์ก็ต้องได้อะไรไปบ้างแหละในพาร์ทของมุมมองความรักหรือการใช้ชีวิต นี่คือบทสรุปของความตั้งใจของรายการเนี่ยแล้วเราจะส่งเทปนี้ชิงรางวัลเอมมี่อวอร์ด แต่อย่าบูชาความรักมันหนูมากนะอะไรอย่างเงี้ย เขาสมแล้วนะที่เขาเป็นอิงฟ้าซึ่งเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรแรงบันดาลใจจริงๆเนี่ยเพราะแค่เขาพูดเนี้ยพี่ยังรู้สึกดีขึ้นเลย ใช่ใช่ เอ๊ะพี่ชอตเจออะไรมาหรือเปล่าคะเดี๋ยวเรา รู้สึกรายการเราดูดีมีคุณค่าขึ้นมาเลย ดีใจ อะ แล้วก็ยินดีมากๆด้วย แต่หนูชอบประโยคนึงที่พี่อ้อยพี่ชอตบอกในรายการบอกรักคนอื่นเสียงดังแค่ไหนลองแบบมาบอกรักตัวเองดูว่าเรารักตัวเองมากพอดีหรือยังอะไรเงี้ย ค่ะ ก็เป็นประโยคที่ยังเอามาใช้ในทุกวั อี น กอันแล้วกันลูกไหนๆฟังชีวิตหนูละอย่าให้ปากใครสูงค่าจนทำร้ายหัวใจหนูได้นะ เซฟเลย หนูโดนทำร้ายจากปากผู้คนมาเยอะ พี่ไม่ได้บอกว่าหนูห้ามฟัง หรือหนูอย่าฟังได้ แต่อย่าถึงขั้นว่ามันเป็นแบบมีดเอามาแทงตัวเองซ้ำๆจงคิดมากให้น้อยลง แล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นจริง ประโยคเหล่านี้มันใช้ได้กับทุกคน ใช่ ในโลก ค่ะ ยุคนี้ซึ่งโซเชียลมีเดียเป็นประโยชน์ได้มากมาย แต่ว่า ค่ะ ก็สามารถทำร้ายคนอื่นได้อย่างมหาศาลเช่นกันจะทำอะไรก็ควรจะต้องคิดนะ หนึ่งสิ่งที่หนูอยากจะบอกเราอ่ะไม่ได้รู้จักใครดีพอโดยเฉพาะคนที่เป็นดาราหรือคนสาธารณะหรือศิลปิน เหมือนจะได้ติดตามเขาแค่ผลงานหรือในคลิปสั้นๆ หรือการพาดหัวข่าวอ่ะจริงๆ ถ้าคุณได้รู้จักเขาหรือว่าได้เห็นไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตประจำวันของเขาจริงๆอ่ะอาจจะได้เกิดความเข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่ทุกคนเลือกที่จะทำในแต่ละอย่างที่ทุกคนเห็นก็ได้ ที่โปรดอย่าแสดงความรู้ทั้งที่ยังไม่รู้ ใช่ หรือแสดงความเห็นทั้งที่ยังไม่เห็น ใช่ค่ะ แต่ปัญหาก็คือเขาไม่ได้อยากรู้ ใช่ เขาแค่อยากด่า ไม่ได้ เพราะว่าเขาอยาก จบแค่นั้นวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับต้องบอกว่าเต็มอิ่มจริง ๆ แล้วผมอยากจะบอกว่าเกือบจะไม่ต้องมีบทสรุปอะไรเลย เพราะว่าผมคิดว่าเธอได้ทำความเข้าใจ แล้วก็ตกตะกอนมาอย่างมากมายกับชีวิตของเธอดาวดวงหนึ่งซึ่งส่องสว่างมากๆ ในระยะเวลาที่ไม่นาน ถ้าเราได้ฟังกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเราก็จะเห็นว่าต่อให้ไม่นานแต่เป็นชีวิตที่เข้มข้นเหลือเกิน และเราได้บทเรียนจริงๆเหมือนกับเป็นความตั้งใจที่แท้จริงของเธอคนนี้ที่อยากมาเป็นแขกรับเชิญแล้ววันนี้เจตนานั้นก็สมบูรณ์แล้วจริงๆด้วยแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับอิงฟ้าวราหะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ Lactazol Go Series เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องเปาวินวอชอัปเกรดใหม่พร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน 30 วันเจลอาบน้ำโชกุบุสึสกินโซลูชันไกลปัญหาผิวสิวแห้งไม่เฟิร์มครับสัปดาห์หน้าครับผู้ชายคนนี้เกือบจะเป็นอีกหนึ่งคนซึ่งไม่เคยยอมออกทอล์กโชว์รายการไหนเลย แต่ตั้งใจมาเปิดใจกับเราที่นี่น่าจะพูดได้ว่าครั้งแรกเหมือนกันมั้งเบนชลาทิศห้ามพลาดกับ Club Friday Show นะครับวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับขอบคุณอิงฟ้าขอบคุณพี่อ้อยพี่ชอตเราเจอกันวันเสาร์หน้า 11 โมงช่องวันทั้ง 4 คนลาคุณผู้ชมพร้อมกันสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ท้ายที่สุดแล้วว่าหนูก็ยังโหยหาความสุขเหมือนตอนวัยเด็กอยู่ดีณตอนนั้นเราลำบากก็จริง แต่เราโคตรมีความสุขเลยอะณตอนนี้หนูมีเงินสำหรับเด็กคนนึงถือว่าเยอะ แต่หนูซื้อคนที่รักเรา หรือคนที่เข้าใจเราอะซื้อเขาไม่ได้เลยงั้นเราปล่อยตัวเองแบบทำในสิ่งที่ตัวเองรักไม่กดดันตัวเองมันจะขึ้นมันจะลงปล่อยมันทุกอย่างเราไม่ยึดติดทุกวันนี้ฟังเสียงตัวเองให้มากขึ้นอยากทำอะไรทำถ้าไม่เดือดร้อนใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้ว